วัสดีครับพี่น้องชาวการไฟฟ้านครหลวงทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับสายงานบอใบไม้นะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะมาอำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวการไฟฟ้านครหลวงทุกท่านมีความสุขแบบสมาร์ทความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่ทำอย่างไรที่จะทำให้เกิดความสุขก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับสร้างพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาเพื่อเป็นเหตุเป็นแนวทางเพื่อนำไปสู่ความสุขBe happy Be smart และทุกคนจะได้สิ่งนั้นครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ